시작. พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระอง พี่ ค์ น้องทั้งหลายชาวบ้านชาวคำถามที่หนึ่งข้อที่12กล่าวว่าแต่คนที่ยอมรับพระองค์คือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานจิตให้เป็นบุตรของพระเจ้า 아멘. 오늘 말씀은 바로 이 말씀입니다. 오늘은 특별히 탐리가 함께 토익해주면서 설교를 하게 될 것인데 오늘은 우리가 예수님을 영접해야 되는 이유에 대해서 말씀을 드리겠습니다. 사랑하는 여러분, 요한복음 1장 12절은 이렇게 말씀합니다.บทที่1ข้อที่12กล่าวว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานจิตให้เป็นบุตรของพระเจ้า 여기서 영접한다는 것은 단순히 예수님을 아는 것이 아니라 คำว่ารับในที่นี้ไม่ใช่เพียงการรู้จักพระเยซูเพียงเท่านั้น 예수님을 내 마음과 삶의 주인으로 모신다는 뜻입니다. แต่คือการเปิดใจและชีวิตให้พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา 그럼 두 번째, 왜 예수님을 영접해야 하는가? ทำไมเราจะต้องรับพระเยซูไว้ในใจ 첫째, 죄 사함을 받기 위해서입니다. เพื่อรับการยกโทษบาป 로마서 3장 23절은 말씀합니다. โรมบทที่3ข้อที่23กล่าวว่า 모든 사람이 죄를 범하였으되 하나님의 영광에 이르지 못하더니 เพราะว่าทุกคนที่ทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า 우리 스스로는 죄 문제를 해결할 수 없습니다. เราไม่สามารถแก้ปัญหาบาปด้วยตัวเองได้ 오직 예수님만이 우리의 죄를 대신 지시고 용서해 주십니다. มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่สามารถยกโทษบาปแทนเราและให้อภัยเราได้ 이런 이야기가 있습니다. 빚을 대신 갚아준 친구 이야기입니다. ตัวอย่างที่หนึ่งเพื่อนที่ชำระหนี้ให้ 어떤 사람이 큰 빚에 시달리고 있었습니다. ชายคนหนึ่งมีหนี้สินจำนวนมาก 아무리 노력해도 이 빚은 줄어들지 않았습니다. ทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่สามารถชำระหนี้ได้ 그런데 그의 친구가 모든 빚을 대신 갚아주셨습니다. แต่เพื่อนของเขาได้ชำระหนี้ทั้งหมดแทนเขา 그리고 말했습니다. 이제 나를 내 인생의 친구로 받아들여라. และเพื่อนคนนั้นก็พูดว่าตอนนี้จงรับฉันเป็นเพื่อนและเดินไปด้วยกันในชีวิต 바로 예수님이 우리에게 그렇게 하셨습니다. พระเยซูทรงทำเช่นเดียวกันกับเรา 우리가 예수를 영접해야 되는 이유는 하나님의 자녀가 되기 위해서입니다. เพื่อเป็นพระบุตรของพระเจ้า 예수님을 영접하면 우리는 하나님의 가족이 됩니다. เมื่อรับพระเยซูเราก็จะกลายเป็นครอบครัวของพระเจ้า 이런 이야기가 있어요. 고아가 된 아이의 새로운 가족 이야기입니다. ตัวอย่างที่สองเด็กกำพร้าที่ได้รับครอบครัวใหม่ 어떤 아이가 부모를 잃고 고아가 되었습니다. เด็กคนหนึ่งเสียพ่อแม่และกลายเป็นเด็กกำพร้า 그런데 한 부부가 그 아이를 입양했어요. แต่คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งได้อุปการะเด็กคนนั้น 서로의 설명을 하자 그 아이는 즉시 자녀가 되었습니다. เมื่อเซ็นรับเอกสารรับเลี้ยงเด็กคนนั้นก็กลายเป็นลูกทันที 이렇게 예수님을 영접하면 우리는 하나님의 자녀가 되는 것입니다. เมื่อรับพระเยซูเราก็จะเป็นบุตรของพระเยซูเช่นเดียวกัน 세 번째는 영원한 생명을 얻기 위해서입니다. เพื่อรับชีวิตนิรันดร์ 요한복음 14장 6절에서 예수님은 말씀하십니다. ยอห์นบทที่14ข้อที่6พระเยซูตรัสว่า 내가 그 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암저가 안고는 아버지께로 올 자가 없느니라. เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา 네, 예수님 영접의 결론은 초청입니다. พี่น้องที่รักพระเยซูทรงเคาะประตูหัวใจของคุณอยู่ตอนนี้ 이 시간에 마음의 문을 열고 예수님을 영접하시기 바랍니다. การเปิดใจรับพระองค์เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อน 그분을 영접하는 것은 지금 해야 할 일입니다. ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูจะทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อบาปของข้าพเจ้าและทรงดำเนินคืนพระชนม์ 그
번째 영리는 하나님은 당신을 사랑하시며 당신을 향한 놀라운 계획을 가지고 계십니다. พระเจ้าทรงรักคุณและทรงมีแผนอันยอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของคุณพระคัมภีร์กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ยอห์นบทที่3ข้อที่10 제2 영리는 인간은 죄로 인해 하나님과 단절돼서 그 사랑과 계획을 경험할 수가 없습니다. แต่มนุษย์ได้แยกตัวออกจากพระเจ้าด้วยความบาปจึงไม่อาจรู้ความรักและแผนของพระองค์เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า 하지만 인간은 죄로 인해 하나님과의 관계가 끊어졌습니다. 그래서 그분의 사랑과 계획을 알지 못합니다. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못한다고 로마서 3장 23절에 말했습니다. เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าโรมบทที่3ข้อที่23 예수 그리스도만이 우리의 죄를 해결하시는 유일한 길입니다. พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อความบาปของเราและทรงฟื้นคืนพระชนม์ 예수님이 우리의 죄를 대신해 십자가에서 죽으시고 부활하셨습니다. 우리가 예수님을 믿을 적에 하나님과의 관계가 회복됩니다. 예수님께서 이르시되 내가 곧 길이요 진리요 생명이라고 요한복음 14장 6절에 말했습니다. พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อความบาปของเรา เมื่อเราไว้วางใจพระองค์เราจะกลับคืนดีกับพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตยอห์นบทที่14ข้อ 네, 제4번 네 번째 영리는 우리는 예수님을 믿음으로 개인적으로 받아들여야 됩니다. 예수님을 나의 구주로 마음에 모셔야 됩니다. 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 요한복음 1장 12절에 말했습니다. การรู้เฉยๆไม่เพียงพอเราต้องรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อใจในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นพระบุตรของพระเจ้ายอห์นบทที่1ข้อที่12 이제 예수님을 마음에 모시기 원하시는 분들은 가슴에다 손을 얹으시고 저를 따라 기도해 주세요. 이 기도는 하나님께 드리는 진심의 표현입니다. หากคุณต้องการต้อนรับพระเยซูเข้าสู่ชีวิตของคุณขอให้คุณอธิษฐานตามดิฉันคำอธิษฐานนี้เป็นการแสดงถึงความจริงใจของคุณต่อพระเจ้า 사랑의 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรักขอบคุณพระองค์ 저는 주인임을 고백합니다. ข้าพระองค์ขอยอมรับว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป 예수님이 저의 죄를 대신해 죽으시고 부활하신 것을 믿습니다. ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของข้าพระองค์และทรงฟื้นขึ้นจากความตาย 지금 예수님을 제 마음에 모셔드립니다. ตอนนี้ข้าพระองค์ต้อนรับพระเยซูเข้าสู่หัวใจของข้าพระองค์ 저의 주인, 저의 구세주가 되어주세요. ขอพระองค์เป็นผู้พระผู้ช่วยให้รอดและเป็นพระเจ้าชีวิตของข้าพระองค์ 저를 하나님의 자녀로 삼아주셔서 감사합니다. ขอพระองค์เป็นพระองค์ที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นบุตรของพระองค์ 예수님의 이름으로 기도드립니다. 아멘. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 예수님을